สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศร้านริมทะเลซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทกันค่ะ ที่นี่มีบริการทั้งร้านอาหารและบ้านพักเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณร้านอาหารกันก่อนนะคะ เดินเข้ามามุมแรกเราจะเจอกับบริเวณมุมขายของฝากก่อนค่ะพอขึ้นบันไดมานิดนึงด้านซ้ายตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณร้านกาแฟริมทะเลคอฟฟี่ค่ะเสร็จแล้วก็เดินตรงต่อไปด้านในก็จะเป็นบริเวณที่นั่งทานอาหารแล้วนะคะก็จะมีมุมให้เลือกนั่งได้หลากหลายมุมเลยค่ะแล้วก็จะมีเป็นพวกไอศครีมมีสละร้อยแก้วมีเบียร์วุ้นนะคะแล้วก็มี เครื่องดื่มต่างๆขายนะคะแล้วก็ซิกเนเจอร์อีกอย่างหนึ่งของร้านก็คือปูจ้อนะคะที่นั่งรับประทานอาหารส่วนใหญ่นะคะก็คือจะอยู่ภายในร่มนะคะก็จะมีหลังคากันแดดกันฝนให้นะคะแต่จะมีอยู่มุมหนึ่งนะคะที่เป็นมุมกลางแจ้งซึ่งเขาจะจัดให้นั่งมุมนี้เนี่ยประมาณหลัง5โมงเย็นไปแล้วนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแดดจะเริ่มร่มลงแล้วนะคะก็คือจะเป็นบริเวณตรงที่ ปูพื้นหญ้าเทียมสีเขียวๆตรงนี้ไว้นะคะ ถ้าใครอยากมานั่งมุมนี้ก็อาจจะจองโต๊ะไว้ก่อนแล้วก็มาหลัง5โมงนะคะ เวลาเปิดปิดและเบอร์ติดต่อค่ะ ที่ร้านริมทะเลแอดซีฟู้ดนะคะจะมองเห็นบริเวณเกาะช้างที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครมานั่งรับประทานอาหารกันตอนเย็นๆเนี่ยสามารถชมวิวพระอาทิตย์ตกดินได้ด้วยนะคะแล้วก็ประมาณ5โมงกว่าๆนะคะจะมีทางเจ้าหน้าที่ของร้านเนี่ยพายเรือไปกลางทะเลนะคะแล้วก็โปรยอาหารนะคะแล้วก็จะมีนกเนี่ยบินมากินอาหารเต็มเลยค่ะเยอะมากๆเลยสามารถไปชมกันได้นะคะ แต่แพลวไม่แน่ใจว่านกเหล่านี้เนี่ยมีมาทุกวันไหมนะคะ ถ้าใครสนใจอยากไปชมก็ลองติดต่อกับทางร้านโดยตรงก่อนนะคะ และนอกจากนี้นะคะเขายังมีบริการรับจัดงานแต่งงานเลี้ยงสังสรรค์รับจัดโต๊ะจีนทั้งในและนอกสถานที่รวมถึงรับกรุ๊ปทัวร์ต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะแพลวเลือกเข้าพักที่ริมทะเลซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแพลวจะพาไปชมกันค่ะว่าที่นี่บ้านพักของเขามีแบบไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างนะคะหลังนี้นะคะริมทะเล1ราคา 1,200 บาทหลังนี้ริมทะเล6ราคา 800 บาทเป็นหลังที่เราเลือกพักค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในของบ้านริมทะเล6กันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินดูบ้านหลังอื่นๆกันต่อนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นด้านหลังบ้านเบอร์6ที่เราพักนะคะหลังนี้จะเป็นริมทะเล7นะคะแล้วก็หลังทางซ้ายนี้จะเป็นริมทะเล8ค่ะส่วนหลังตรงกลางตรงนี้จะเป็นริมทะเล9ค่ะถัดมาจากริมทะเล8นะคะจะมีบ้านพักอีก3หลังเรียงกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นราคา800เหมือนกันนะคะหลังแรกนี้นะคะจะเป็นริมทะเล10ค่ะริมทะเล11และริมทะเล12ค่ะ ส่วนตรงมุมนี้นะคะจะอยู่แนวระนาบเดียวกับริมทะเล1ค่ะหลังนี้จะเป็นริมทะเล2ริมทะเล3และด้านในสุดเป็นริมทะเล4ค่ะส่วนตรงนี้นะคะหลังทางซ้ายจะเป็นริมทะเล5หลังทางขวาเป็นริมทะเล14ค่ะจะอยู่ด้านหลังของบ้านริมทะเล4นะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะจะเป็นบริเวณติดริมถนนนะคะก็จะเป็นแบบบ้านเดี่ยวมีที่จอดรถมีหลังคาด้านข้างอะนะคะจะเป็นแบบเตียงเดี่ยวราคา700บาทค่ะก็จะมีอยู่หลายหลังเลยนะคะสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าอยากจะพักมุมไหนหลังไหนนะคะราคานี้เข้าพักเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน2565ค่ะยังไงถ้าใครจะไปพักลองโทรสอบถามราคาอีกครั้งนะคะบรรยากาศบริเวณร้านอาหารและที่พักค่ะ
และนอกจากนี้นะคะบริเวณร้านริมทะเลซีฟู้ดเนี่ยห่างออกไปไม่ไกลประมาณแค่500เมตรค่ะจะมีจุดท่องเที่ยวให้เราได้เที่ยวด้วยนะคะนั่นก็คือบริเวณที่ทำการประภาคารแหลมงอบและป้ายสุดแผ่นดินตะวันออกค่ะแวะไปถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะคะนอกจากนี้นะคะถ้าใครอยากจะแวะไปเที่ยวเกาะช้างเนี่ยแล้วอยากหลีกเลี่ยงรถติดหรืออยากที่จะข้ามเกาะเร็วๆไม่ต้องรอคิวนานอยากข้ามไปเกาะแต่เช้าเนี่ยก็สามารถมาแวะพักที่นี่ได้นะคะเพราะว่าจากบริเวณที่พักเนี่ยขับรถไปที่บริเวณท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์นะคะจะอยู่ที่ประมาณ5กิโลเมตรค่ะแต่ถ้าไปขึ้นเรือที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะคะจะห่างออกไปประมาณ13กิโลเมตรค่ะซึ่งถ้าใครสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเข้าไปได้ที่เพจริมทะเลซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทจังหวัดตราดนะคะสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ